ดวงตกดวงถึงคาดชะตาขาดพวกนี้ค่ะสามารถต่อดวงได้จริงหรือเปล่าสวัสดีค่ะท็อกเซนบายออไดรี่นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำถามยอดฮิตทุกครั้งที่เราไลฟ์และทุกครั้งที่เราคุยเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าอาจารย์คะดวงตกค่ะอาจารย์คะช่วงนี้ดวงหนูจะถึงคาดเมื่อไหร่คะหรืออะไรพวกนี้เทปนี้จะเป็นเทปที่กัดชอบที่สุดเชื่อกูปะคนที่แบบชอบพูดว่าหนูจะไปปล่อยวัวค่ะหนูจะไปปล่อยสัตว์ค่ะปล่อยกบค่ะปล่อยเต่าค่ะปล่อยนกค่ะปล่อยทุกอย่างค่ะเหมือนกับว่าเราปล่อยชีวิตเขาเนี่ยจะได้มาส่งเราให้เราเนี่ยดวงเราขึ้นเพิ่มขึ้นมาสังเกตนะหม่าชอบทำนะเราจะเอาเงินบางส่วนไปทำบุญเพราะเรามาจะต่อบุญใช่หรือคนที่เขาซื้ออะไรของเราอ่ะมาจะเอาไปต่อบุญให้ตลอดบางส่วนไปทำบุญตลอดแต่ว่าม่าบอกได้เลยว่าการปล่อยสัตว์ไม่ได้บุญนะบางคนได้บาปด้วยเพราะเช่นเอากบไปปล่อยในที่มันไม่ใช่ของกบเต่าบกกับเต่าน้ำตัวดีเลยใช่เอาเต่าบกไปปล่อยในน้ำทำให้มันตายหรือแม้กระทั่งการที่เราบอกว่าเราไปช่วยวัวควายเราไปซื้อมาแต่ปรากฏว่าเราไม่มีปัญญาเลี้ยงอ่ะสุดท้ายมันก็ไปเป็นภาระให้คนอื่นมันคือการสร้างบาปดังนั้นเนี่ยในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้บุญนะคะและในบางครั้งอะได้บาปด้วยนะคะอีกกรณีหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือบอกว่าถ้าดวงตกใช่ไหมคะปกติแล้วอะหลายๆคนชอบมาพูดกับมาว่าดวงตกต้องไปต่อสะเดาะเคราะห์ไปสะเดาะเคราะห์ไปนอนโรงต้องไปอะไรบอกได้เลยตรงนี้ว่าด้วยศาสตร์ม้าไม่แก้เลยใช้ไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ช่วยด้วยศาสตร์ม้าค่ะยังไงถึงดวงตกคืออะไรก่อนดวงตกก็คือทำอะไรแล้วติดขัดนู่นนั่นนี่นะคะหรือว่าบางทีก็มีแต่ปัญหาวิ่งเข้ามานะคะแล้วก็หลายๆคนชอบพูดว่าเป็นปีชงปีนู่นนั่นนี่ซึ่งคำว่าปีชงจริงๆหมายถึงเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงทีนี้เป็นบุญที่คนไทยอ่ะแก้ไม่เป็นพอบอกว่าปีชงแล้วถ้าเกิดมันชงดีล่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีล่ะแล้วมึงไปแก้ดวงมึงก็จะเหี้ยทันทีคือบุญที่มึงทำไม่เป็นมันก็เลยไม่ได้ก่อผลเสียขนาดนั้นนะคะมันเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าปีนี้หนูชงแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงของหนูอาจจะแบบว่าออกจากที่ทำงานเก่าแล้วไปที่ทำงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ใช่ถูกต้องมันคือการเปลี่ยนแปลงนึกออกไหมทีนี้ถ้าบอกว่าคนยังไม่ถึงคาดทำไมถึงตายบอกได้ตรงนี้เลยค่ะถ้ายังไม่ถึงคาดต่อให้มึงพยายามฆ่าตัวตายมึงก็ไม่ตายหรอกค่ะแต่วิธีแก้ที่แท้จริงแก้ที่ถูกเลยต้องใช้คำว่าแก้ที่ถูกเลยคือคนโบราณเขาจะพูดอย่างนี้คำว่ามรณะนะคะในจักรราศีเนี่ยคำว่ามรณะเนี่ยมันมีความหมายได้สองแบบนะคะมรณะแปลว่าจากถิ่นฐานเกิดยิ้มเลยรู้เลยกับมรณะที่แปลว่าทุกข์ทรมานหรือตายหรือผ่าตัดหรือเจ็บป่วยหรือแบบใช่วิธีที่พวกแม่ซึ่งมาก็ได้ยินพวกแม่เราอ่ะเขาพูดหลายรอบแล้วก็คือแก้เคล็ดไปให้หมอดินเอาเลือดออกคือให้เลือดตกยางออกซะนึกออกไหมคะซึ่งถามว่าได้ไหมได้ถ้ามันเป็นการดวงตกเล็กๆแต่วิธีแก้ดวงตกที่แท้จริงค่ะคือการเดินทางต่างประเทศค่ะย้ายถิ่นฐานนะคะชอบบอกแล้วว่าเทปนี้กัดชอบมากก่อนโควิดแต่ถ้าใครเห็นเราคือแบบป้ามาเป็นมรณะกันเนอะช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลยมันไม่ได้คือถ้าอยู่ในแผ่นดินเกิดไม่นับดังนั้นเที่ยวในแผ่นดินคือต้องออกไปน่านน้ำเปลี่ยนน่านน้ำต้องมีแต้มปัดปอดใช่นะคะดังนั้นเนี่ยเวลาใครพูดว่าจะเสริมดวงจะแก้ดวงจะอะไรก็แล้วแต่บอกได้เลยว่าสิ่งเดียวที่ทำได้คือการเปลี่ยนความหมายของคำว่ามรณะให้ไปเป็นถิ่นฐานที่แตกต่างจากตอนเกิดนานไหมคะคืออย่างน้อยอะค่ะมันต้องให้ได้7วันนะคะพ้น7วันไปแล้วดวงดาวถึงเปลี่ยนเวลาเขาบอกว่าเขาไปญี่ปุ่นแค่4วันมันเลยไม่ได้ผลไงของเราก็เกือบ10 วันได้ทีนี้น้อยสุดทำไมเขาถึงบอกว่าไปแค่ 3-4 วันเพราะว่าดาวจันทร์นะมันเปลี่ยนทุกๆ2 วันครึ่งทีนี้พอบอกว่าดาวจันทร์เปลี่ยนทุกๆ2 วันครึ่งปัญหามันคือเราไม่ได้มีปัญหากับดาวจันทร์เพียงดาวเดียวเวลาเขาให้เปลี่ยนไปอ่ะเขาถึงให้ออกไปมากกว่า7 วันงั้นหนูขอถามเผื่อคนที่แบบเขาย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศหน่อยถ้าเขาย้ายถิ่นฐานแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเขามีมรณะอยู่ในดวงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แล้วมันดีไม่ดีอ่ะ คือเนี่ยคือความคิดของคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ชอบคำว่ากาลกินีกับคำว่ามรณะเพราะให้พวกกันจริงความหมายของสองคำนี้ในอดีตกับปัจจุบันไม่เหมือนกันทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่ากาลกินีหรือมรณะจริงๆมันไม่ได้มีข้อเสียอย่างเดียวค่ะก็คือที่เราไปดูบ้านพี่ลี่จำได้ไหมจำได้เราจะมีการคุยกับแฟนพี่ลี่ที่เขาเป็นฝรั่งใช่ไหมคะเวลาเขาย้ายถิ่นฐานเนี่ยที่เขาบอกว่ามันมีภพมรณะติดตัวมันหมายความว่าเขามีสิทธิ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมของเขามันจะไม่เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยต่อให้เราซึ่งเป็นคนไทยไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเราต้องยอมรับว่า DNA หรือผิวเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมาะสมกับสภาวะอากาศของบ้านเราคือนอกจากตัวเราอะ culture ทุกอย่างมันก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะมันจะต้องเปลี่ยนไปหมดเลยทีนี้สำหรับคนบางคนยกตัวอย่างเอาเช่นวิกโดยพื้นฐานดวงวิกอ่ะด้วยความเวลาเราดูในจักรราศีเวลาเขาจะมีคำว่าลัคนามันจะมีอะไรมันจะมีดวงของคนบางคนที่มันโชว์ตั้งแต่เกิดเลยว่าคนคนนี้ต้องพลัดถิ่นฐานต้องพลัดถิ่นฐานนั่นหมายความว่าถ้าเขาอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนเขาเนี่ยเขาจะไม่เจริญรุ่งเรืองโอ้ใช่เขาจะต้องไปเจริญรุ่งเรืองที่อื่นแต่บางคนก็จะมีดวงแบบนี้ว่าไปดีอยู่ที่เมืองนอกแค่ช่วงอายุหรือบางคนเนี่ยไปอยู่เมืองนอกคือไม่ดีเลยแล้วอย่างไปมรณะอย่างเงี้ยค่ะลูกเพจดูอยู่แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาต้องไปมรณะช่วงไหนมีทรายอะไรบอกเขาไหมโดยปกติแล้วอะค่ะโดยปกติแล้วอะคนเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกช่วงเวลาที่มันตกศาลหลักเก้าของจีนทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาคนจีนทำไมคนไทยถึงทำผิดตลอดเพราะว่าศาลหลักเก้าอะคนไทยชอบมองว่า369มี3เลขแต่เราลืมนึกไปว่าคนจีนเขานับตั้งแต่วินาทีที่ท้องเป็น1 ขวบคลอดออกมาคือ1 ขวบเลยนั่นหมายความว่าเขาต้องมากกว่าเรา1 ปีใช่ถูกไหมในความเป็นจริงพอมาเป็นคนไทยมันจึงเป็น258มันไม่ใช่369อันนี้คือความต่างนะทีนี้พอคนไทยไม่รู้ตรงนี้แล้วก็ใช้ผิดด้วยก็เอาตามหลักที่เขาเข้าใจว่าเขาถูกทีนี้ถ้าเราบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าดวงเราตกพี่อ๋อบอกได้เลยว่าปกติแล้วมันไม่ใช่ว่าดวงตกหรือมรณะแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในช่วงอายุ2 กับ 3คำว่า2 3คือเลขลงท้ายใช่ไหมลงท้าย12 22 13 23 33 42 43ลงท้ายด้วย2 กับ 3ค่ะก็คือ2 กับ 3นะคะแล้วก็5 กับ 6 5 กับ 6 8 กับ 98 กับ 9ช่วงเวลาเนี้ยคือช่วงเวลาที่ควรจะเดินทางทุกๆ3 เดือนปีนี้หนูอายุเท่าไหร่วะ22เอาเชียร์เพราะจริงๆอีนี่อยากไปเที่ยวอยู่แล้วปีหน้า23ยังได้อยู่แล้วพักปีนึงแล้ว25 26จะมีพักหรอการทำจริงพักอยู่นู่นยาวๆเลยไม่ก็เราเดินทางอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะทำไมคนรวยเขาถึงเดินทางกันบ่อยๆก็เพราะว่าทุกครั้งที่มีการเดินทางหมายความว่ามรณะจะถูกไปใช้ในความหมายนั้นมันก็เหมือนกับอัพสอบไปเรื่อยๆใช่แล้วโดยปกติคนรวยเวลาเดินทางอะไม่มีใครหรอกที่เดินทางแค่7 วันไม่มีบอกได้เลยส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นอาทิตย์ดังนั้นทำไมคนรวยพอที่เขาบอกว่าเดินทางต่างประเทศแล้วกลับมามันจะดีเพราะว่า1ความหมายของภพมรณะถูกใช้ไปแล้วพอกลับมาเนี่ยเท่ากับนับ1ใหม่อะไรที่เสียก็จุกทิ้งไปกลับมาเริ่มใหม่มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆอันนี้คือที่เขาเกิดเหมือนกับบินไปโยนขี้ไว้ที่อื่นใช่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับคนจนก็จะพูดว่าแล้วถ้ากูวินไปเมืองนอกไม่ได้ถ้าทำยังไงแล้วแถมต้องไม่อยู่หลายวันก็เนี่ยแหละค่ะคือสาเหตุที่ทำไมคนโบราณเขาถึงพูดแบบนี้มันก็มีความต่างความยากง่ายอยู่เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะก็ยังไงก็แล้วแต่พี่อ๋อว่าการใช้ชีวิตอะค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าเราอยู่กับมันอย่างมีสตินะคะแล้วก็ไม่โทษตะพือโทษผีโทษสางแต่ไม่โทษตัวเองเลยโทษดวงให้ตายยังไงเราก็ไม่มีวันเจริญขึ้นดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือมีสติเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองทุกๆวันแล้วก็ไม่หลอกตัวเองใช่แค่นั้นเอง